ผมเอก Exponential ครับผมอ่านข่าวครับว่าทาง Apple Store จีนเนี่ยหลายๆร้านออกมาเตือนคนใช้งานตัว iPhone 15 ไม่ว่าจะ15 Pro 15 ธรรมดาอะไรเงี้ยว่าอย่าใช้สาย USB-C ทางฝั่ง Android มาเสียบชาร์จ iPhone 15 นะเพราะมันทำให้เครื่องร้อนและอาจจะเครื่องไหม้ได้ผมอ่านข่าวแล้วรู้สึกทะแมงมากเลยคือด้วยลอจิกเราเนี่ย Apple ไม่สามารถที่จะไม่ทำตาม Standard USB-C ได้เขาต้องทำตามมาตรฐาน USB-C Standard แล้วทุกอุปกรณ์เนี่ยที่ทำตามมาตรฐานเนี่ยมันต้องใช้กันได้ไม่ควรจะมีปัญหายิ่งอ่านรายละเอียดยิ่งรู้สึกทะแมงเราก็เลยคิดว่าผมต้องมาทำคลิปนี้อธิบายครับถ้าคุณยังไม่ชัวร์ว่าเฮ้ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่าผมมาทำให้คุณชัวร์เองว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าไปดูรายละเอียดกันครับอย่างแรกมาดูข่าวจากซอสตรงๆภาษาจีนเลยว่าเขาเขียนยังไงกันมั่งแล้วมันจะมีปัญหาได้แบบไหนเขาเขียนแบบนี้นะครับ不要尝试用安卓的 Type C 线去充单排9针和单排11针间隙稍小运气不好会烧机แปลตรงๆก็คือว่าก็อย่าใช้สายของ iPhone Type C เนี่ยในการที่จะชาร์จตัว iPhone 15แล้วก็ตันผายเนี่ยก็คือแถวเดียวแถวที่1แพดที่9กับแพดที่11เนี่ยช่องว่างเนี่ยมันค่อนข้างเล็กถ้าโชคไม่ดีเนี่ยก็อาจจะเซาจีได้เซาก็แปลว่าไหม้ก็แปลว่าร้อนอะไรเงี้ยก็อาจจะเครื่องร้อนเครื่องไหม้ได้แล้วก็ไม่ใช่ซอสเดียวด้วยก็อย่างร้านนี้ก็เขียนแบบนี้ลักษณะเดียวกันก่อนไปวิเคราะห์ข้อมูลให้ดูภาพจริงๆที่ผมถ่ายมาจากไมโครสโคปเนี่ยผมอยากให้เข้าใจตัวพอร์ต USB-C ก่อนว่าหน้าตายังไงโครงสร้างมันเป็นยังไงแล้วตำแหน่งไหนคือสำคัญอย่างแรกอยากให้ดูตัวพอร์ต USB-C ภาพรวมก่อนรายละเอียดก่อนว่ามันเป็นยังไงตัวพอร์ต USB-C เนี่ยที่อยู่ใน iPhone เนี่ยมันจะเป็นเต้ารับแบบตัวเมียซึ่งก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นโครงของมันตัวโครงของพอร์ตแล้วก็ที่สำคัญจริงๆเนี่ยก็คือตัวด้านในตรงนี้ของมันเลยตัวด้านในตรงนี้ของมันเนี่ยก็จะเป็นตัวตรงกลางเนี่ยจะเป็นของแข็งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเซรามิกแล้วก็มีเพลททางเดินไฟฟ้าก็คือตัวตรงนี้สีทองเห็นไหมฮะทางเดินไฟฟ้าซึ่งมีเพลททั้งบนและล่างเพื่อในการเชื่อมต่อข้อมูลหรือว่าชาร์จไฟก็จะใช้ตรงแพดพวกนี้เหมือนกันก็แพดพวกนี้เนี่ยจะถูกเคลือบจะถูกเพลทด้วยนิกเกิลหรือว่าจะใช้พวกทองอะไรเงี้ยถ้าของแพงหน่อยเนี่ยเลเยอร์ข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นทองก็มันก็จะกันการพวกออกซิเดชันได้เยอะอะไรเงี้ยแต่ถ้าของถูกหน่อยก็จะเป็นนิกเกิลที่เป็นเงินอะไรเงี้ยก็ลองดูได้ครับแต่ว่าก็คือแพดพวกนี้นี่แหละที่สำคัญแล้วก็มีทั้งข้างบนข้างล่างนี่อันนี้คือตัวเมียนะครับอยู่ใน iPhone 15 หรืออุปกรณ์อื่นๆส่วนอีกด้านหนึ่งอย่างสายชาร์จเนี่ยก็จะมีพอร์ต USB-C เหมือนกันแต่เป็นตัวผู้เป็นตัวที่เสียบเข้าไปในตัวเมียเพื่อเสียบชาร์จส่วนตรงนี้เป็นโครงเนาะส่วนที่สำคัญเนี่ยคืออยู่ข้างในเหมือนกันครับตัวที่สำคัญเลยก็คือตัวที่อยู่ตรงกลางตรงนี้มันจะเป็นแผ่นโลหะสปริงส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคอปเปอร์อะไรเงี้ยแล้วก็เพลทนิกเกิลกับทองเหมือนกันของดีเพลททองเหมือนกันคุณก็จะเห็นว่าเป็นทองนะครับแล้วก็ตัวพวกอย่างอื่นเนี่ยส่วนข้างนอกตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนไกดิ้งก็จะเป็นสปริงในการที่จะไกด์ให้ตัวไอแผ่นเซรามิกเนี่ยมันเข้าสอดเข้าไปตรงกลางแล้วไอตัวตรงนี้เลยเนี่ยมันก็จะไปสัมผัสกับแพดที่มันเป็นทางเดินไฟฟ้าในส่วนของตัวเมียนะครับก็ตรงนี้มันก็จะไปสัมผัสกับแพดพวกนี้นี่คือที่สำคัญแล้วมันก็มีทั้งข้างบนแล้วก็มีทั้งข้างล่างนะครับก็ข้างล่างแบบนี้ก็สัมผัสแบบนี้สัมผัสทั้งบนและล่างสังเกตว่ามันก็จะมีที่สัมผัสแล้วก็มีช่องว่างแล้วก็มีที่สัมผัสนะครับอันนี้คือโครงสร้างโดยรวมของ USB-C อยากให้เข้าใจตัวนี้ก่อนตัวนี้คือตัวผู้นะครับครับแล้วก็สปอนเซอร์คลิปนี้ครับบริษัทโคแอนครับผมถ้าใครซื้อ iPhone 15 แล้วหรือว่ากำลังจะซื้อ iPhone 15 อยากได้เคสอยากได้ฟิล์มกันรอยอยากได้กระจกกันเลนก็แนะนำซื้อจากบริษัทโคแอนได้ครับเขาเป็นผู้นำเข้าแบรนด์เยอะแยะมากมายครับมีโค้ดส่วนลดพิเศษ 15% ถึงสิ้นตุลานี้สนใจดูลิงก์ใต้คลิปกับผมบริษัทโคแอนแล้วก็มาดูรายละเอียดกันรายละเอียดเนี่ยตามข่าวก็บอกว่าอย่างแพทที่9เนี่ยกับแพทที่11เนี่ยที่อยู่ในลายเดียวกันเนี่ยช่องว่างมันเล็กแพทที่9กับแพทที่11เนี่ยมันคืออะไรแพทที่9ก็คือแพทนี้กับแพทที่11อันนี้คือตัวผู้เนาะก็คือเป็นสปริงใช่ป่ะก็คือตรงส่วนสายชาร์จใช่ป่ะตรงส่วน iPhone ก็จะแพทที่9กับแพทที่11ก็อยู่นี้หรือจริงๆจะอยู่นี้ก็ได้9หรือ11แล้วแต่เราจะมองมุมไหนเพราะว่า USB-C เนี่ยเวลามันเสียบเนี่ยมันสามารถกลับด้านได้180องศาใช่ไหมพลิกแล้วก็ยังเสียบได้เหมือนกันเพราะพอร์ตพวกเนี้ย iPad พวกเนี้ยเนี่ยมันเป็นมิเรอร์เป็นกระจกของกันและกันหันแบ่งครึ่งตรงนี้ปุ๊บแพดตรงนี้ก็จะเหมือนกับตรงนี้สังเกตดีๆแพดตรงนี้
ก็จะเหมือนกับตรงนี้ก็สังเกตดีๆเนาะก็เหมือนกันทั้งฝั่งตัวผู้และฝั่งตัวเมียก็มาดูรูปมาดูวิดีโอที่ผมถ่ายจากกล้องไมโครสโคปเลยผมก็เอาสาย iPhone ที่เขาแถมมาในกล่องเนี่ยมาส่องใต้กล้องไมโครสโคปให้เห็นชัดเจนว่าข้างในเป็นไงแล้วก็ตัว iPhone เองตรงพอร์ต USB-C ก็ไปส่องให้เห็นว่าไอ้แพดด้านในเนี่ยตรงด้านในเนี่ยที่เป็นตรงเนี้ยมันขนาดแค่ไหนมันหน้าตาเป็นไงแล้วก็มาเทียบวางให้มันตรงกันให้คุณดูเลยว่าเฮ้ยมันน่าจะมีปัญหาหรือเปล่าก็อย่างแรกที่ผมเห็นเนี่ยก็คือยังไม่ได้ไปที่แพด9กับ11นะแพด9ที่11อะไรเงี้ยอยากให้เห็นก่อนว่าจริงๆสายแถมที่เขาแถมมาในตัวกล่อง iPhone เนี่ยมันเป็น USB 2เพราะว่าอะไรที่ผมรู้ก็คือตัวตรงกลางเนี่ย D+ นะตัวเนี้ยเป็น data communication สำหรับ USB-C 2ก็จะมีแพดตรงนี้แต่ว่าตรงเนี้ยที่เป็น RX TX ตรง RX TX ทั้งหลายเนี่ยตรงเนี้ยเป็นส่วน data communication ของ USB-C 3.1 ที่มันเป็น10 Gigabit per second เนี่ยมันไม่มีแพดเห็นปะเพราะนั้นคือถ้าคุณใช้สาย iPhone เนี่ยเสียบแล้วต้องการ transfer ข้อมูลเนี่ยคุณจะได้แค่ตัว USB-C 2 ก็คือ480 Megabit per second อันนี้คือผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันก็อันนี้ก็ชัดเจนว่าสายที่เขาแถมเนี่ยไม่ได้ทำมาสำหรับ10 Gigabit per second นะอันนี้สายเป็นรุ่นสายของรุ่นโปรด้วยซ้ำนะก็ยังเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะ transfer ข้อมูลของ iPhone เนี่ยแบบความเร็ว 3.1 10 Gigabit per second เนี่ยคุณต้องไปซื้อสายอีกแบบหนึ่งที่มันรองรับ support USB 3.1 นะครับแล้วก็กลับมาเรื่องปัญหาที่เขาบอกว่าแพทที่9กับแพทที่11เนี่ยซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาบอกว่าตรงตัว iPhone เนาะหรือว่าตรงตัวชาร์จเนี่ยที่มันมีปัญหาถ้าเป็นตัว iPhone เนี่ยก็คือแพทที่9กับแพทที่11เนี่ยเขาบอกว่าช่องว่างเนี่ยมันเล็กกว่าช่องอื่นปกติมันก็แปลกๆแล้วทำไมต้องดูแพทที่9กับแพทที่11สังเกตไหมว่าคือถ้ามันมีปัญหาในการช็อตเนี่ยก็คือตรงเนี้ยเวลาเอามาวางแปะตรงแผ่นตรงเนี้ยเนี่ยมันก็จะเลื่อนมาข้างๆใช่ไหมมันก็ควรจะช็อตที่10อะไรเงี้ยหรือ8ทำไม9กับ11หรือเขาก็บอกว่าทั้ง3ช่องนี้เป็นหมดอะไรเงี้ยทั้ง3ช่องนี้เป็นหมดหรือเปล่าผมมาดูคือเอาตัวสมมติถ้าเข้าหมายความว่าไอ้ตัว iPhone เนี่ยข้างในเนี่ยมันมีปัญหานะงั้นตัว iPhone เนี่ยคุณเห็นแพดไหมว่าไอ้ช่องเนี่ย9ถึง11เนี่ยหรือคุณจะมองมุมนี้ก็ได้9ถึง11เลยเงี้ยมันมีช่องว่างเล็กกว่าช่องอื่นๆจริงไหมไม่จริงเห็นไหมชัดเจนว่ามันเท่ากันมันต้องทำตามมาตรฐานแล้วผมก็ถ่ายมาทั้ง2มุมด้วยนะมันมี2ด้านใช่ไหมตัวนี้คือเป็นด้านหลังของที่อยู่ใน iPhone 15แล้วก็มีแพดด้านหน้าก็เป็นลักษณะเดียวกันขนาดเท่ากันช่องว่างตรงนี้ไม่ได้ต่างไม่ได้เล็กกว่าช่องว่างตรงอื่นเลยใช่ไหมคุณเห็นภาพชัดเจนใช่ป่ะแล้วสมมุติวางเข้าไปเนี่ยเสียบชาร์จของ iPhone เนี่ยตรงนี้จริงๆเนี่ยมันหลุดตำแหน่งกว่าด้วยซ้ำถ้าดูจากแพดตรงอื่นอันนี้ผมลากเส้นตรงๆให้ดูว่าถ้าคุณเสียบชาร์จไปไอแพดตรงนี้ก็จะแตะตรงนี้แล้วก็อันนี้ก็ไปแตะอีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ยเรามาดูฝั่งสายชาร์จมั่งฝั่งสายชาร์จเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะระยะเท่ากันยกเว้นตรงที่มันไม่มีตัวโลหะสำหรับที่เป็นส่งข้อมูล USB-C 3ใช่ไหมมีอันที่ไม่ตรงดูเหมือนตรงเนี้ยอยู่นิดนึงไม่ตรงกลางนิดนึงแล้วก็เวลาเสียบเนี่ยก็ดูถ้าคุณเสียบตรงๆเนี่ยคือภาพพวกเนี้ยผมถ่ายมาจากไมโครสโคปแล้วผมไม่ได้สเกลไม่ได้อะไรเอาภาพจากไมโครสโคปตรงๆผมแค่ตัดส่วนมาวางไว้มันขนาดเนี่ยมันจะ relatively เท่ากันมันก็คือเท่ากันอันนี้วางเข้าไปแปะเนี่ยมันก็อาจจะออฟนิดหน่อยแต่การที่คุณสมมติจะช็อตแพดข้างๆได้อะมันต้องยังไงคือไอ้ตรงโลหะตรงเนี้ยมันต้องผิดปกติตำแหน่งมันต้องผิดปกติไปประมาณ1เท่าอ่ะเพราะตรงเนี้ยมันห่างกันประมาณเท่านึงเลยเห็นไหมมันต้องผิดปกติไปประมาณ1เท่ามันถึงจะช็อตแต่นี่ของ iPhone เองนะอย่าลืมอันนี้คือพอร์ตของ iPhone เองเทียบกับตัวใน iPhone 15 เองยังไม่พอมันไม่ได้ง่ายแค่นั้นคือถ้าถึงแม้สายมันทำมาไม่ดีแล้วมันมีโอกาสที่จะช็อตเนี่ยมันต้องมีโปรโตคอลมันมีการคุยกันระหว่างตัวหัวชาร์จกับตัว iPhone หรือว่าอุปกรณ์อะไรก็ตามที่จะถูกชาร์จอะไรเงี้ยอย่างแรกแหละคือไม่ใช่แบบเสียบไปปุ๊บเนี่ยมันจะชาร์จเลยไม่ใช่คือโปรโตคอลของ USB-C เนี่ยตรงนี้เนี่ยตัวนี้คือ provider นะตัวที่ก็คือชาร์จเจอร์แหละง่ายๆอันนี้คือ consumer หรือว่า iPhone นี่แหละก่อนที่มันจะชาร์จมันชาร์จผ่าน VBus นะตรงนี้คือpower sync มันชาร์จผ่าน VBus มันต้องคุยกันก่อนผ่าน port CC คือตัวนี้คือ communication ต้องคุยกันตรงนี้ก่อนว่าเฮ้ยตัวหัวชาร์จเนี่ยต้องไปคุยกับ iPhone ก่อนแล้วว่า iPhone รับได้เท่าไหร่แล้วก็ค่อยปล่อยไฟไปชาร์จไม่ใช่อยู่ดีเสียบไปปุ๊บชาร์จเลยไม่มันไม่ใช่เป็นแบบอย่างนั้นมันมีมาตรฐานมันมีการคุยกันรองรับมันเป็นโปรโตคอลของ USB-C แล้วก็อยากจะย้ำอีกทีหนึ่งจริงๆมีคนถามผมหลายรอบแล้วว่าใช้หัวชาร์จแบบไฟเยอะๆ
100 วัตต์ในการที่จะชาร์จอุปกรณ์ที่ไฟน้อยๆได้ไหมอย่างสมมติเอาใช้หัวชาร์จ100 วัตต์ไปชาร์จ iPhone ที่มันชาร์จได้ประมาณแค่20 วัตต์ได้ไหมมันชาร์จได้เพราะว่าไอ้ฟังก์ชันฟีเจอร์ตรงนี้เองมันมีการคุยกันก่อนตัวหัวชาร์จถึงแม้มันจะเป็น100 วัตต์แต่มันจะถามเสมอว่าตัวที่จะถูกชาร์จรับได้แค่เท่าไหร่แล้วมันก็จะชาร์จตามวัตต์เท่านั้นมันถาม iPhone ปุ๊บiPhone บอกว่าชาร์จได้20 วัตต์ตัวหัวชาร์จถึงแม้มันจะชาร์จได้100 วัตต์มันก็ไม่ชาร์จ100 วัตต์มันก็จ่ายแค่20 วัตต์ให้ชาร์จในตัว iPhone มันไม่มีทางพังครับถ้าอุปกรณ์พวกนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานย้อนกลับไปตรงนี้ให้ดูอีกทีนึงแพด CC อยู่ไหนแพด Communication ตรงไหนก็คือตรงนี้ CC ใช่ไหมในการที่จะคุยกันแล้วก็แพดที่จ่ายไฟคือตรงไหนก็คือ A9 ตรงนี้คือแพดที่จะจ่ายไฟก็คือ A9 ส่วนแพด11เนี่ยตรงนี้คือข้อมูล9 11ก็เหมือนกันถ้าคุณกลับกันเป็นฝั่ง B อะไรเงี้ยตรงนี้ก็คือเป็นการชาร์จไฟเหมือนกันก็ตรงนี้มันเป็นมิเรอร์เป็นภาพกระจกอย่างที่ผมบอกก็จะเป็นตรงนี้คือแพดจ่ายไฟแล้วก็ตรงนี้คือแพดข้อมูลคือหลายๆอย่างทำไมต้อง9ไป11แล้วทำไมถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยจริงๆมันก็มิเรอร์มันคือกระจกใช่ไหมทำไมไม่4กับ2อะไรเงี้ยพูดแค่ฝั่งเดียวครับแล้วก็คลิปนี้สปอนเซอร์โดยบริษัทซีมีและชุกเทคนะครับเขาคือบริษัทเดียวกันแล้วอันนี้คือย้ำถ้าใครเห็นชาร์จเจอร์หรือ power bank ยี่ห้อชุกเทคอันนี้คือบริษัทเดียวกับซีมีตั้งแต่ปี 2022 ที่ผ่านมานี่เขารวมบริษัทกันแล้วนะครับในรายละเอียดก็คือจริงๆบริษัทชุกเทคเนี่ยเป็นบริษัทที่เน้นทำ R&D Research and Development ตัวชาร์จเจอร์แล้วก็ตัว power bank พนักงานเขา 75% เนี่ยทำ research นะครับแล้วเขาก็เป็น expert ทางด้านชุกเซอร์กิตก็คือมันเป็นเซอร์กิตเนี่ยเป็นวงจรไฟฟ้าเนี่ยที่ทำให้พวกชาร์จเจอร์พวก power bank เนี่ยมี efficiency สูงแล้วก็ ripple ต่ำซึ่งเป็นที่มาของชุกเทคนะครับเพราะว่ามาชุกเซอร์กิตนะครับส่วนบริษัทซีมีก็ expert อยู่แล้วทางด้านการผลิตพวกชาร์จเจอร์หรือ power bank อะไรเงี้ยก็มีหน้าที่ในการผลิตแล้วก็การันตีคุณภาพนะครับ2บริษัทนี้รวมกันแล้วเขาก็มี product สำหรับตัว iPhone 15 โดยเฉพาะนะครับตัวที่1ก็คือตัวหัวชาร์จขนาดเล็ก30 วัตต์นะครับ A18C นะครับตัวที่2ก็คือหัวชาร์จขนาดเล็กและแบนมากขนาด65 วัตต์เหมือนกันครับตัวนี้แบนมากจริงผมยังไม่เคยเห็นหัวชาร์จ65 วัตต์ขนาดไหนแบนแล้วก็เป็น form factor แบบนี้มาก่อนชอบมากส่วนตัวอันสุดท้ายก็คือเป็น power bank แบบ 5,000 มิลลิแอมป์อเวอร์สามารถที่จะชาร์จแบบ MagSafe ได้ที่ 7.5 วัตต์ครับผมแล้วก็สปอนเซอร์ใจดีมีส่วนลดพิเศษให้ใครสนใจตอนนี้ดูลิงก์ใต้คลิปได้ครับผมแล้วผมพาไปดูฝั่ง Android กันบ้างตัวสายชาร์จของฝั่ง Android ที่เป็น USB-C ทางฝั่ง Android เนี่ยหน้าตาเป็นไงแล้วเสียงมันจะมีปัญหาจริงเหรอสายชาร์จที่ผมเองเนี่ยก็อย่างตัวนี้ก็เป็นของ Xiaomi เนาะเป็นแบบ 5 แอมป์จะหมายความว่าไอตัวสายชาร์จของฝั่ง Android เนี่ยแพดที่9ของ11เนี่ยช่องมันเล็กกว่าแล้วก็เสียบเข้าไปในตัว iPhone เนี่ยเราจะมีปัญหาดูว่าช่องมันเล็กกว่าจริงไหมจริงๆตรงนี้ไม่มีโดยซ้ำถ้าดูอย่างเงี้ยก็เหมือนเดิมตัวนี้เนี่ยสายเนี่ยมันใช้สำหรับชาร์จแล้วก็ส่งข้อมูลแบบUSB 2.0 แค่นั้น USB 3.0 เนี่ยไม่มีตัวcontact โลหะตรงนี้โดยซ้ำที่จะส่งข้อมูลตรงเนี้ยระยะห่างก็ไม่ได้ดูผิดปกติถึงแม้มันจะไม่มีให้เราเห็นนะว่ามันเท่าไหร่ว่าประมาณไหนแต่คุณดูตัวอื่นเนี่ยมันก็พอกันมันไม่มีทางที่จะบิดเบี้ยวไปถึงได้ขนาดถึงเท่าหนึ่งเพื่อจะช็อตแพดข้างๆโดยซ้ำตรงนี้2อันนี้ถ้าใครสงสัยเนี่ยมันคือตัวสปริงในการที่เสียบเข้าไปแล้วเนี่ยยึดให้ตรงตัวผู้เนี่ยอยู่ตรงกลางของตัวเมียมันก็จะมี2ฝั่งใช่ไหมเป็นสปริงดัน2ฝั่งเพื่อให้อะไลน์ตัวแพดตัวเนี้ยตรงโลหะตรงเนี้ยให้ตรงกับตัวแพดที่อยู่ในตัว iPhone 15ก็ดูแล้วเนี่ยก็ไม่มีโอกาสเหมือนกันที่จะสามารถช็อตได้เลยพาไปดูฝั่ง Android สักเส้นตัวนี้เป็นสายชาร์จของทาง Samsung ก็หน้าตาคล้ายๆกันตรงนี้มันอาจจะไม่ได้สะท้อนแสงเยอะมากอาจจะเป็นความเรียบความอะไรที่ไม่เหมือนกันแต่ลักษณะก็คล้ายๆกันก็คือตรงนี้ไม่ได้มี USB-C 3.0 เพื่อส่งข้อมูลตรงกลางนี่มีแล้วก็แพดก็จะวางเท่าๆกันแล้วก็ดูตรงช่องแพดที่9แพดที่11อะไรเงี้ยหรือว่า4กับ3ก็ได้ที่เป็นมิเรอร์ของมันเนี่ยมันก็ดูระยะตำแหน่งที่ผมลากมาให้ดูก็ไม่มีโอกาสที่มันจะไปช็อตตรงข้างๆได้เลยแล้วก็ผมก็ส่องตัวมือถือตัว Samsung ให้ดูด้วยว่าช่องUSB-C เนี่ยในตัวมือถือ Samsung เป็นยังไงอย่างตัวนี้ผมส่องตัวS23 Ultra ผมก็ดูตรงแพดเนี่ยข้างในมันก็ลักษณะคล้ายๆกับตัว iPhone ก็ช่องว่างระหว่างเนี่ยมันก็ต้องเท่ากันแล้วก็ความเรียบอะไรเงี้ยสีมันอาจจะไม่เหมือนกันบ้างความเรียบมันก็ขึ้นอยู่กับวัสดุที่ใช้อะไรเงี้ยก็ช่องเนี่ยจริงๆมันก็คล้ายๆกับตัว iPhone อันนี้เทียบภาพให้เห็นเทียบกับตัว iPhone เลยแล้วกันก็อย่างเงี้ย iPhone ก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นช่องว่างแล้วตัวนี้ก็เป็นแพดแล้วเป็นช่องว่างตรงนี้ก็เป็นเหมือนกันแพดแล้วก็เป็นช่องว่างแล้วก็ช่องว่างเนี่ยมันดูดีๆเนี่ยมันก็ประมาณเท่าหนึ่งของตัวแพดในการที่จะ connect ที่เป็นโลหะ
เพราะฉะนั้นการผิดพลาดเนี่ยมันอนุญาตให้ผิดพลาดได้ถึง1เท่าของขนาดแพดอะไรเงี้ยเอาภาพมาวางเทียบกันให้เห็นอีกทีตัวหัวชาร์จเนี่ยสายชาร์จเนี่ยของตัว Apple เองเทียบกับอย่างของตัวฝั่ง Android ก็คืออย่างของ Xiaomi แล้วก็อย่างของ Samsung เนี่ยว่ามันเป็นยังไงก็สังเกตว่ามันก็ลักษณะคล้ายๆกันช่องว่างอะไรไม่ได้กว้างกว่าหรือแคบกว่ามันก็จะมีผิดพลาดตาม tolerance ในการทำของมันมั่งและที่สำคัญเลยเนี่ยที่ผมอยากจะย้ำเนี่ยว่ามันไม่มีทางจริงจะเป็นไปได้เพราะว่ามันมีมาตรฐานของการทำ USB-C อยู่ถ้าคุณไปเซิร์ชในเว็บของusb.org เนี่ยเข้าไปใน document แบบลึกๆเลยเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะมี reference อยู่ถึงมันจะเขียนว่า informative ก็ตามแต่คนผลิตเนี่ยเพื่อให้ได้ตามมาตรฐานของ USB จริงๆเนี่ยเขาก็ต้องผลิตตาม Data Sheet ตามมาตรฐานที่เขาวางไว้อย่างตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวแพดใช่ไหมขนาดเท่าไหร่แพดเนี่ยขนาดอยู่ที่ 0.25 mm มีอยู่24แพดใช่ป่ะหรือว่า250ไมครอนนั่นแหละแล้วเนี่ยคือ tolerance ว่ามันบวกลบผิดพลาดได้แค่ไหนมันผิดพลาดได้40ไมครอนมันได้ผิดพลาดแบบ 100% ได้ขนาดนั้นส่วนตัว pitch เนี่ยระยะระหว่างแพด2อันเนี่ยก็คือ 0.5 ก็คือระยะตัวโลหะก็คือ250ไมครอนหรือว่า 0.25 mm หรือว่าแล้วก็ตรงช่องว่างระหว่างมันเนี่ยกับแพดต่อไปเนี่ยก็เท่ากัน 0.25 mm หรือว่า250ไมครอนเหมือนกันแล้วก็มีสเปคของตัวผู้เหมือนกันสเปคของตัวผู้ก็คือไอตัวโลหะที่จะสัมผัสเนี่ยขนาดมันต้องมินิมัมเท่านี้แล้วก็แม็กซิมัมเท่านี้แม็กซิมัมก็คือไม่เกิน 0.245 นั่นคือมาตรฐานครับก็สรุปสั้นๆง่ายๆทีหนึ่งข่าวที่บอกว่าใช้สายชาร์จ USB-C ฝั่ง Android มาเสียบชาร์จตัว iPhone ไม่ได้มีโอกาสที่เครื่องร้อนมีโอกาสที่เครื่องไหม้ไม่จริงครับผมคอนเฟิร์มก็คุณเห็นแล้วโอกาสที่จะผิดพลาดที่ตัวหัวชาร์จสายชาร์จเนี่ยมันจะผิดพลาดถึงขนาด1เท่าของขนาดของแพดอะไรเงี้ยไม่มีถ้าผู้ผลิตนั้นผลิตตามมาตรฐานจริงเป๊ะๆถึงผลิตไม่ได้ตามมาตรฐานเนี่ยผิดพลาดไปถึง 50% มันก็ยังไม่ช็อตเลยถึงแม้จะช็อตก็ยังมีโปรโตคอลในการคุยกันอีกระหว่างหัวชาร์จกับตัวถูกชาร์จอย่าง iPhone เนี้ยว่าชาร์จได้เท่าไหร่ถ้ามันเกิดช็อตขึ้นมามันรู้อยู่แล้วว่ามันช็อตมันก็จะไม่มีการจ่ายไฟผมไม่เห็นเลยว่าโอกาสที่จะช็อตหรือโอกาสที่จะจ่ายไฟเกินแล้วเครื่องไหม้เป็นไปได้ข่าวมีไว้ให้อ่านครับแต่จะเชื่อเนี่ยคุณควรจะวิเคราะห์ด้วยหรือก็ยังดูผมวิเคราะห์ก็ได้ก็ถ้าใครชอบคลิปเนิร์ดเทคนิคอลดิบพิสูจน์ด้วยหลักฐานพิสูจน์ด้วยภาพอะไรแบบนี้ก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับคลิปหน้าเจอกันExponential ครับI'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart?